ครับ3คำถามในเว็บสัปดาห์นี้นะครับเริ่มต้นจากข้อคิดเห็นมากกว่าครับที่อยากจะให้มีการรณรงค์ในเรื่องของเก่งและต้องไม่โกงนะครับแล้วก็มีแถมในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องอื่นๆเช่นการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องไม่พูดผสมกับภาษาอังกฤษอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ขอเรียนว่าในส่วนของการรณรงค์ในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันและก็การสร้างค่านิยมนะครับขณะนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำอยู่ใน2ส่วนนะครับในส่วนของรัฐบาลเองกำลังจะมีการรณรงค์ในเรื่องของค่านิยมประจำชาตินะครับโดยยึดหลักนะครับตามกระแสพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานไว้เมื่อปี 2549 แล้วก็ใครที่ได้ชมงานการจุดเทียนชัยถวายพระพรเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมนะครับที่ได้มีการนำปฏิญาณตนนั่นแหละครับในเรื่องของสุจริตธรรมนะครับเป็น1ใน4ข้อซึ่งจะมีการรณรงค์เป็นอย่างมากนะครับพร้อมๆกันไปนะครับผมอยู่ในช่วงที่กำลังปรึกษาหารือกับหน่วยงานเช่นกพ.ปปช.และก็หน่วยงานที่ทำการตรวจสอบหรือเกี่ยวข้องกับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันทั้งหมดนะครับว่าสมควรที่จะได้มีการจัดให้มีการประชุมของผู้นำขององค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับทั้งองค์กรอิสระฝ่ายบริหารฝ่ายสภาหรือฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการนะครับเพื่อที่จะมาทบทวนดูแล้วก็ช่วยกันรณรงค์ในเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้มีความห่วงใยในเรื่องนี้แล้วก็เราก็คิดว่าจะต้องมีการดำเนินการในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะครับภายในสัปดาห์2สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยผมก็กำลังจะเอาตัวเลขสถิติการร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันในระบบราชการทั้งหมดในรอบปีที่ผ่านมานะครับเพื่อที่จะมาดูว่าสถานการณ์และก็สถานภาพของปัญหาในเรื่องนี้ขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะได้มีการปรับแนวทางนโยบายต่างๆเพื่อที่จะป้องกันและก็แก้ไขปัญหานี้ด้วยนะครับคำถามที่2นะครับพูดถึงเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือทางการเกษตรนะครับจริงๆถามมาบอกว่าไม่ควรจะทำแค่การรับจำนำนะครับแต่ว่าต้องทำหรือช่วยเหลือในเรื่องของพูดง่ายๆคือโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่จัดเก็บผลผลิตนะครับแล้วก็สินเชื่อหรือเงินสำรองให้กู้ยืมระหว่างที่รออะไรต่างๆก็ขอเรียนนะครับว่าจริงๆขณะนี้โครงการจำนำเนี่ยเลิกไปแล้วนะครับรัฐบาลนี้ได้เข้ามาเปลี่ยนวิธีการในการช่วยเหลือเกษตรกรเป็นลักษณะของการประกันรายได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลเองเนี่ยจะไปรับจำนำหรือไปซื้อพืชผลมาเป็นจำนวนมากๆแล้วมาเก็บอยู่ในสต็อกของรัฐบาลแล้วก็เกิดปัญหาการทุจริตเกิดปัญหาว่าขายยากเพราะว่าต้นทุนสูงแล้วก็ทำลายการแข่งขันขีดความสามารถการแข่งขันของสินค้าการเกษตรเนี่ยขณะนี้จะไม่มีแล้วนะครับเราเพียงแต่กำลังไล่ สะสางการพืชผลที่รับจำนำเข้ามานะครับซึ่งขณะนี้ในเรื่องของข้าวโพดมันสำปะหลังก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับก็จะเหลือข้าวอยู่เพียงบางส่วนเท่านั้นเองอยากจะบอกว่าอย่างไรก็ตามนะครับข้อเสนอที่ได้เขียนกันเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรงสีชุมชนไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการลงทุนในเรื่องอื่นๆนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของไทยเข้มแข็งนะครับแล้วก็งบพัฒนาต่างๆซึ่งเราก็ได้มีการพยายามสนับสนุนให้เกิดสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญนะครับผมเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงโครงการจากการรับจำนำมาเป็นการประกันรายได้เนี่ยจะทำให้กลไกตลาดนะครับแม้กระทั่งกรณีของบทบาทของโรงสีเองเนี่ยกลับมาเป็นปกติมากขึ้นนะครับจากเดิมซึ่งพูดง่ายๆก็คือว่ากลไกเหล่านี้หายไปหมดเพราะว่าทุกคนก็จะมามุ่งอยู่แต่เรื่องของโครงการรับจำนำนะครับจะเห็นได้ว่าในรายการเชื่อมั่นประเทศไทยที่เดินทางไปที่จังหวัดพิจิตรนะครับเราได้มีการพูดคุยกับทางสมาคมโรงสีนะครับก็ได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเรากำลังทำให้เรากำลังฟื้นระบบกลไกตลาดการแข่งขันต่างๆขึ้นมาซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพี่น้องเกษตรกรเองคำถามสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของการตั้งข้อสังเกตว่าปัญหาการกระจุกตัวในแง่ของความเจริญอำนาจการบริหารอะไรต่างๆที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับก็ขอเรียนครับว่าจริงๆแล้วการกระจายอำนาจการกระจายโอกาสเนี่ยเราก็เดินหน้าทำอยู่ในหลายระดับนะครับขณะนี้จริงๆแล้วอบจ.อบต.เทศบาลล้วนแล้วแต่มีอำนาจมากขึ้นโดยลำดับนะครับเราก็พยายามที่จะกระจายอำนาจแล้วก็การจัดบริการสาธารณะต่างๆเนี่ยให้ท้องถิ่นสามารถทำได้มากขึ้นโดยได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการเงินและก็มีเงินรายได้หรือเงินภาษีอากรนะครับที่เพียงพอต่อการที่จะจัดบริการสาธารณะต่างๆพร้อมๆกันไปนะครับในเรื่องของการส่งเสริมให้เกิดการกระจายตัวในแง่ของความเจริญเนี่ยรัฐบาลก็กำลังลงทุนในปฏิบัติการไทยเข้มแข็งซึ่งหลักสำคัญก็คือว่าถ้าเราสามารถลงทุนในโครงการโดยเฉพาะในเรื่องของการขนส่งคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆให้เกิดความสะดวกมากขึ้นก็จะเป็นแรงจูงใจสำคัญนะครับที่จะทำให้เกิดการลงทุน
จากภาคเอกชนแล้วก็ความเจริญเนี่ยกระจายไปสู่ต่างจังหวัดมากขึ้นพร้อมๆกันไปนะครับเราก็มีเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่เราให้ในที่เราเรียกว่า BOI นะครับคือสิทธิประโยชน์ในการยกเว้นภาษีซึ่งโดยโครงสร้างของสิทธิประโยชน์ตัวนี้เนี่ยเราให้กับผู้ที่ไปลงทุนในพื้นที่ที่ห่างไกลมากกว่าพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะใช้แนวทางนี้ในการสนับสนุนให้เกิดการกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคนะครับไปสู่ชนบทต่อไปเพราะว่าก็เป็นอย่างที่ผู้ตั้งคำถามได้เขียนมานะครับว่าจริงๆแล้วขณะนี้ความกระจุกตัวนั้นก็เป็นปัญหาทั้งสำหรับชาวต่างจังหวัดนะครับซึ่งต้องการจะเห็นความเจริญและก็ชาวกรุงเทพนะครับซึ่งก็ต้องประสบกับปัญหาความแออัดมลพิษและการจราจรที่เกิดขึ้นจากการกระจุกตัวมากเกินไปทั้งหมดนี้คือ3คำถามที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดนะครับในการสอบถามเข้ามาผ่านเว็บของผมในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ